อยากระบายสีไม้ให้เนียนต้องรองพื้นด้วยเลมอนเยลโล่ก่อนเพื่อกระชับพื้นผิวกระดาษแล้วอย่าลืมเว้นแสงไฮไลท์ขาวด้วยเสริมออเรนจ์ตัดสีเหลืองบางส่วนให้มีมิติสีทองคำแสบลูกตาใช้เวนไดบราวน์แสงเป็นเงาให้มีมนต์ขลังแต้มซิลเวอร์ในส่วนที่อยากให้เป็นโลหะละเลงเยลโล่ให้ทั่วทั้งตัวแต่อย่าเผลอไปทับแสงขาวที่เว้นไว้เดี๋ยวทองคำมันจะไม่เงาเสริมสีดำลงไปมิติความงามจะบันเจิดเชดโด้โคตรสวยขอบทีวีสวยด้วยแสงสีแดงเรดหน้าจอคันส้มสดๆด้วยออเรนจ์บีบเหลืองมะนาวเลมอนเยลโล่ผสมเข้าไปเปรี้ยวหวานได้ใจการที่เราจะระบายสีไม้ได้เก่งนั้นเราต้องเชื่อมจิตกับแสงอาทิตย์ให้ได้ก่อนเมื่อเรารับรู้ถึงการยิ้มของดวงตะวันได้เราจึงสามารถเว้นไฮไลท์ขาวได้อย่างสวยงามซึ่งก็อย่าไปเฉลยเด็ดขาดว่าเราแค่ประหยัดสีไม่ได้เชื่อมจิตแต่อย่างใด5 5 5แต้มเพอร์เพิลให้ขมเขี้ยวดูโดดเด่นดูดันเดือดดันดับดิ้นละเลงมอสกรีนให้เพลินๆแต่อย่าลืมเว้นแสงขาวไว้ด้วยเรากำลังประหยัดสีเชื่อมจิตกับแสงกระแทกวอร์มเกรย์อีกชั้นจะเพิ่มความเนียนแท้จนไม่มีใครจับได้ว่าเราประหยัดสีลงดำไปปิดท้ายความเท่จะมาเยือนที่สุดของความเท่เวลาระบายสีไม้ต้องอย่ากลัวเมื่อยใช้เยลโล่ละเลงได้เลยละเลงออเรนจ์เอาให้ทั่วอย่าถามว่าเมื่อยไหมพ่นอีกรอบทับอีกชั้นบิ้วความเนียมด้วยเรดอีกเลเยอร์จนมือเริ่มจะสั่นแต้มซิลเวอร์บางส่วนพอเป็นพิธีจะได้มีเฉดสีหลายโทนหน่อยแต่จริงๆแล้วอยากประหยัดสีดำมากกว่าเลยไม่ค่อยอยากจะใช้สีดำเยอะสารสีเขียวเชื้อรามอสกรีนรองพื้นแล้วเว้นแสงขาวด้วยจะช่วยเนียนประหยัดสีได้อีกทางปาดทับวอร์มเกรย์ให้สวยแต่อย่าไปโดนไฮไลท์ขาวเดี๋ยวจะเปลืองสีแล้วงานจะไม่สวยได้เห็นสีดำสั้นจู๋อย่างนี้รักษาให้ดีช่วงนี้ระวังอย่าให้หายก่อนแต่มันจะหายก็เพราะตูดีดเล่นเนี่ยแหละแม่เจ้าหล่อแบบเรียบง่ายแต้มเซลเลเรียนบูสักนิดจิตแจ่มใสใช้ซิลเวอร์เพิ่มเฉดสีอัดเข้าไปให้มีมิติแล้วเลงมอสกินรองพื้นเว้นที่ให้ไฮไลท์ขาวบ้างเดี๋ยวจะเปลืองสีไม้เกินเหตุขัดให้เนียนด้วยวอร์มเกรย์เม็ดสีจะไม่แตกปลายปาดสีดำสุกเอาเผากินเป็นเฉดเงาไททันคาเมล่าแมนจะดูเฟี้ยวทันทีโอ้โหพอมะม่วงจำบ่มโคตรละเท่ระเบิดเตาพลังงานเชดโด้ด้วยเวอร์มิเลียนหัวสว่านพ่นรองพื้นงามๆด้วยสีแซนบวกทะลวงเสริมสีให้แน่นหนาอีกชั้นด้วยซิลเวอร์รองพื้นเทกระจัดให้สาดกระจายใช้ครีมเบรดปีนเกลียวให้ทั่วเชดเงาแต้มด้วยออเรนจ์สดๆให้เม็ดสีแตกนอกถึงในละเลงไลท์โอเคอร์ให้กรอสีดูฉูดฉาดทะลวงได้ทุกรูทะลวงทุกสีระบายสีดำให้ไททันดิวแมนดูแข็งแกร่งชี้เด้สุดยอดเจ้าหัวทะลวงไททันทีวีแมนทรงพลังต้องแต้มพิงให้เฟี้ยวเสริมเพอร์เพิลลงไปให้มีมนขลังระบายมอสกินให้รั่วไม่ต้องกลัวเละมั่วให้เทด้วยวอร์มเกรย์จงอย่ากลัวเลอะเพราะมันเปลอะอยู่แล้วสาดเฉดดำให้สวยแบบรวยประหยัดอย่างอ่อนโยนเบามือหน้าจอทำลายสายตาด้วยแสงสีฟ้าเซเลเรียนบลูอลังการไปไหนเนี่ยเติมแสงสวยๆอหังการด้วยเยลโล่แต้มออเรนจ์สดๆให้แสงดูเดือดดานแบบยับละเลงสีแดงเรดเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่ต้องกลัวเมื่อยมือพ่นสีไม้มอสกรีนทาทั้งตัวแต่อย่าลืมเว้นไฮไลท์ขาวสักนิดนึงก่อนปาดวอร์มเกรย์เนียนๆรัวๆเอาให้มั่วสู้ให้ทั่วเฉดสีดำฝนปิดท้ายแบบยับๆแต่ประหยัดหน่อยๆกลัวสีดำหมดแม่เจ้าอวยเลยว่าสวยจัดระบายสีไม้รั่วๆด้วยเซเลเรียนบูแบบวงให้มั่วๆละเลงมอสกรีนแบบฉบับอย่ากลัวเมื่อยขีดเรื่อยๆก็พอส่วนไหนอยากให้เป็นโลหะก็จิ้มเบาๆด้วยซิลเวอร์และใช้วอร์มเกรย์ทาให้เนียนเพิ่มอีกชั้นความเฟี้ยวก็จะมาเยือนอย่ากลัวระบายสีไม้เลอะเทอะเปอะเปื้อนด้วยสีดำจงกลัวว่าระบายเปลืองจนไม่มีใช้นะจะดีกว่าโอ้โหมันจะเท่ไปไหนเนี่ย
พ่นสีแซนบางๆรองพื้นเพื่อความเฟี้ยวเพิ่มความเป็นเหล็กผสมให้เท่ด้วยบูเกรตบเพ้อให้ข้อต่อดูแข็งแกร่งไม่เปราะบางเคลือบเงาด้วยวอร์มเกรยิ่งเนียนทรงพลังแสงสีสันสวยสดซีซาร์ด้วยเรมอนเยลโล่เฉดเงาเข้มบนเกาะพื้นผิวหยาบกระด้างใช้เลสเบาทาให้ยับจัดเชสนัทปาดทับให้เข้มสีตันๆแบบแข็งกร้าวละเลงเวอร์มิเลียนให้ทั่วไม่ต้องเกรงใจใครแต่เว้นแสงไฮไลท์ขาวประหยัดสีสักนิดเพื่อความมันวาวก็โอใช้ได้บวกความข้นผสมความลงตัวเอาให้เละทุกสัดส่วนปาดด้วยเรดทับทุกอนูแต่งดำให้เข้มสว่านตัวตึงสุดเท่โอ้โหดูผ่านๆโคตรหล่อใช้ได้ปาดเรสสดๆให้ไททันทีวีแมนจอเดือดดานดุดันดาวดิ้นขูดออเรนจ์ยับๆรุดรั่วให้ทรงพลังเสริมความเนียนแบบลงตัวด้วยเรมอนเยลโล่หยิบพิงขึ้นมาแต้มออร่ายิ่งสวยเท่หลายเท่าตัวปาดเฉดสีเพอร์เพิลให้ยิ่งหน้าเกรงขามที่สุดแห่งความเท่และเลงมอสกรีนแบบไม่กลัวเมื่อยนิ้วแต่อย่าลืมเว้นแสงขาวไว้ด้วยเพื่อประหยัดสีไม้ขูดวอร์มเกถมทับให้สีเรียบเนียนเหมือนถูกเตารีดบดขยี้จนคนเห็นต้องกรีดร้องด้วยความเนียนตบสีดำกระแทกให้เละโชว์ความดาร์กให้สุดเท่เท่อย่างเดือดจอไททันทีวีแมนอัปเกรด 3.0 มีแสงสีชมพูทำลายดวงตาให้วายวอดม้วยมรณาด้วยไลแลกเพิ่มพลังสีหน้าจอให้แยงขี้ตาละเลงมอสกรีนไม่ต้องระบายทั่วแต่เว้นไฮไลท์ขาวสะท้อนแสงให้สวยๆเพื่อประหยัดสีไม้ตบซิลเวอร์เกรย์รอบ2ขัดจอทีวียักษ์ให้เนียนหยิบสีดำปาดอย่างประหยัดไม่ต้องให้สวยเลิศเลอแค่ประหยัดให้พอมีสีใช้ก็ถมถืดแล้วสุดยอดไปแล้วนี่มันโคตรเท่ที่แท้ทูแต้มแสงสีฟ้าฟิวๆให้สวยด้วยเซเลเรียนบลูปืนพลาสมาระเบิดความเข้มด้วยคอบอลบลูใช้บลูซ้ำปาดให้มิดด้ามละเลงมอสกรีนให้ยับทั้งตัวไม่เมื่อยมือไม่เลิกราเสริมความเนียนเพิ่มความเท่ด้วยซิลเวอร์เกรย์ร่างนี้เท่ขึ้นอีกทวีคูณตบด้วยสีดำระบายรั่วๆแบบเท่ๆเหวอเลยร่างนี้โคตรอลังชุบความอลังการด้วยออเรนจ์สดๆซิงๆแต่ก็ต้องใช้เลสทับชงให้กลมกล่อมเคี้ยวให้เนียนประสานให้ลงตัวเหมือนชาชั้นดีเลงมอสกรีนเอาให้ยับเว้นแสงขาวไว้พอประมาณเพราะงานนี้จะเอาให้มันดาร์กแบบมืดตื้อๆตบบอมเกรย์อีกเลเยอร์ฟิวชั่นให้เข้ากันจะกลายเป็นสีที่ยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียวแจกดำเอาให้พอประมาณก็พอสีดำมันจะขิดอยู่มาล่อแล้วเห็นมืดสลายละเอียดเทพๆกูหายหมด